แม่ลัทธิเจ้ากิจถามว่าน้องคนนี้น้องเจ้าลัทธิเป็นออทิสติกหรือไม่นี่คือประเด็นใหญ่เลยนะครับท่านรู้ไหมถ้าหากว่าเป็นนะมันจะเข้าพรบคนพิการอยู่ในประเภทที่ 7เป็นประเด็นร้อนแรงต่อเนื่องสำหรับดราม่าน้องไนซ์ที่อ้างตัวเป็นลูกของพระพุทธเจ้าสอนธรรมะด้วยวิธีการเชื่อมจิตซึ่งหลังๆมีวิธีการซูมและการกระจายจิตตามมาอีกทำเอาชาวพุทธถึงกับงงไปตามๆกันโดยทางสำนักพระพุทธศาสนาเองแม้จะเคลื่อนไหวในเรื่องนี้ค่อนข้างช้าไปสักหน่อยแต่สุดท้ายก็ออกมาคอนเฟิร์มแล้วว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ได้มีระบุไว้ในพระไตรปิฎกเลยแม้แต่น้อยขณะที่ทางด้านทนายอนันต์ชัยชัยเดชทนายความชื่อดังในฐานะประธานมูลนิธิทนายกองทัพธรรมก็ได้บุกแจ้งความจับทั้งสำนักเนื่องจากเห็นว่าลัทธิดังกล่าวเป็นลัทธิเถื่อนบ่อนทำลายพระพุทธศาสนาขณะที่หนุ่มกรรชัยพิธีกรชื่อดังได้เชิญผู้ที่แจ้งความเอาผิดลัทธิเชื่อมจิตมาออกรายการโหนกระแสโดยมีการถกเถียงกันอย่างกว้างขวางโดยหนุ่มกรรชัยยังประกาศด้วยว่าตอนนี้ส่งทนายไปแจ้งความกับลัทธิเชื่อมจิตแล้วเช่นกันพร้อมยืนยันว่าพ่อแม่น้องไนซ์มีความผิดตามพรบคุ้มครองเด็กต่อมาแม่น้องไนซ์เชื่อมจิตส่งทนายความเลื่อนเข้ารับทราบข้อกล่าวหาสน.ทองหล่อหลังหนุ่มกรรชัยแจ้งความยืนยันไม่ซีเรียสมองเป็นเรื่องปกติแจ้งความกันไปมาเตรียมพบพม. 4 มิถุนายนนี้และเข้ารับทราบข้อกล่าวหาพร้อมให้ปากคำ5 มิถุนายนฝากสื่อมวลชนพาดหัวข่าวและนำเสนอข่าวตามข้อเท็จจริงไม่อยากฟ้องไม่อยากมีปัญหากับสื่อแนะให้สกรีนคนออกรายการล่าสุดที่สำนักงานอัยการสูงสุดศูนย์ราชการถนนแจ้งวัฒนะทนายอนันต์ชัยชัยเดชประธานมูลนิธิทนายกองทัพธรรมเดินทางมาเพื่อยื่นหนังสือให้สำนักงานอัยการสูงสุดเร่งสอบกรณีพบอัยการจังหวัดคุ้มครองสิทธิ์และช่วยเหลือทางกฎหมายสุราษฎร์ธานีไม่ให้ความร่วมมือกับพม.และไม่ให้คำแนะนำสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดสุราษฎร์ธานีในการยื่นคำร้องต่อศาลในกรณีลัทธิเชื่อมจิตโดยในการมายื่นร้องในวันนี้เพราะต้องการให้สำนักงานอัยการสูงสุดตรวจสอบการทำหน้าที่ของอัยการจังหวัดคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือทางกฎหมายสุราษฎร์ธานีหรืออจคช.ว่ามีการปฏิบัติหน้าที่เอื้อประโยชน์ให้ลัทธิเชื่อมจิตหรือไม่รวมถึงจะให้ความช่วยเหลือพม.ในการตรวจสอบลัทธิเชื่อมจิตหรือไม่ทนายอนันต์ชัยยังเปิดเผยอีกว่าเมื่อวันที่ 18 ธันวาคม 2566 สหวิชาชีพได้ลงพื้นที่บ้านของลัทธิเชื่อมจิตเท่าที่ตนเองทราบแม่ของลัทธิเชื่อมจิตได้ถามเจ้าหน้าที่ว่าน้องเป็นออทิสติกหรือไม่หรืออาการพัฒนาการทางสมองล่าช้าซึ่งถ้าเป็นก็จะเข้าพรบคนพิการประเภทที่ 7ลูกชายตนเองก็เป็นออทิสติกลักษณะของออทิสติกจะไม่ชอบเด็กแต่จะชอบผู้ใหญ่ต้องดูแลเพราะเด็กมีอาการป่วยเป็นโรคซึ่งประเด็นดังกล่าวมีการประชุมกันในวันที่ 22 ธันวาคม 2566 ทั้งอัยการสหวิชาชีพต่างรู้ข้อมูลดีเรื่องดังกล่าวถือเป็นประเด็นใหญ่เพราะแม่ถามหมอว่าลูกเป็นออทิสติกหรือไม่แล้วทำไมถึงไม่ให้นำเด็กไปตรวจว่าลูกเป็นจริงหรือไม่ถ้าอายุมากขึ้นต่อไปจะเป็นคนที่ก้าวร้าวไม่ฟังคนไม่มีเหตุผลวิเคราะห์ไม่เป็นในเมื่อการประชุมของเจ้าหน้าที่รู้แล้วทำไมถึงไม่เร่งดำเนินการเอาเด็กที่มีสติสัมปชัญญะไม่สมบูรณ์มาสอนธรรมะมันใช้ได้หรือไม่แม่ลัทธิเชื่อมจิตอันนี้เท่าที่ผมทราบมานะต้องไปถามพม.แม่ลัทธิเชื่อมจิตถามว่าน้องคนนี้น้องเจ้าลัทธิเป็นออทิสติกหรือไม่ตกใจไหมทำไมต้องถามแต่เจ้าหน้าที่เขาไม่บอกเขาบอกว่าจะต้องเอาไปตรวจสอบนี่คือประเด็นใหญ่เลยนะครับท่านรู้ไหมถ้าหากว่าเป็นนะเป็นออทิสติกพิเศษไม่ว่าจะเป็นสมาธิสั้นไฮเปอร์กล้ามเนื้ออ่อนแรงพัฒนาการทางสมองล่าช้ามันจะเข้าพ
รบคนพิการอยู่ในประเภทที่ 7แล้วทำไมคุณไม่เอาเด็กคนนี้ไปให้พัฒนาการหรือว่าสาวิชาชีพไปตรวจว่าเป็นหรือไม่เป็นผมในฐานะเป็นพ่อเด็กออทิสติกผมรู้เลยว่าอะไรจะเกิดขึ้นในอนาคตเด็กพวกนี้อายุประมาณ12-13 ปีเนี่ยพัฒนาการเขาจะเปลี่ยนไปทันทีถ้าหากว่าเราปลูกฝังเขาโดยไม่รักษาเขาเนี่ยไม่ดีนะเขาจะเป็นคนที่ก้าวร้าวไม่ฟังคนไม่มีเหตุผลวิเคราะห์ไม่เป็นผมพูดได้เต็มปากเต็มคำนะแล้วอยู่ๆเนี่ยถ้าเป็นจริงนะถ้าเป็นนะวิเคราะห์เป็นเนี่ยเท่ากับเอาเด็กพิเศษมาสอนธรรมะอ้างตัวเป็นพระพุทธเจ้าบุตรบุญธรรมเจ้าแม่กุนอิมเป็นอริยสนชั้นอนาคามีเป็นพญานาคพญานาคเนี่ยยังบวชไม่ได้เลย และทันทีที่ทนายอนันต์ชัยแถลงเสร็จสิ้นนายประยุทธ์เพชรคุณโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุดได้ชี้แจงกรณีอัยการจังหวัดคุ้มครองสิทธิ์ไม่ให้ความร่วมมือกับพม.ว่าพมจ.สุราษฎร์ธานีมีความต้องการเป็นผู้ยื่นคำร้องต่อศาลด้วยตนเองในฐานะพนักงานเจ้าหน้าที่ตามพระราชบัญญัติคุ้มครองเด็กพ.ศ. 2546โดยไม่ได้มีหนังสือถึงพนักงานอัยการสำนักงานอัยการคดีเยาวชนและครอบครัวจังหวัดสุราษฎร์ธานีแต่อย่างใดซึ่งพมจ.สุราษฎร์ธานีอาศัยข้อบังคับประธานศาลฎีกายื่นคุ้มครองสวัสดิภาพเด็กแทนที่จะให้อัยการสูงสุดร่วมทำคดีล่าสุดคดียังอยู่ระหว่างการพิจารณาของศาลให้รอศาลสิ่งที่พมจ.สุราษฎร์ธานีดำเนินการถือว่าถูกต้องอย่างไรก็ตามอัยการสูงสุดก็ได้รับรายงานว่าอัยการจังหวัดคุ้มครองสิทธิ์และช่วยเหลือทางกฎหมายจังหวัดสุราษฎร์ธานียังให้ข้อแนะนำพมจ.สุราษฎร์ธานีอยู่เป็นระยะยืนยันว่าไม่มีพนักงานอัยการคนใดไปเกี่ยวข้องหรือมีความเชื่อศรัทธาหรือเป็นสาวกของลัทธิเชื่อมจิตรวมถึงไม่มีอัยการรู้จักครอบครัวของเด็กลัทธิเชื่อมจิตดังที่เป็นข่าวแล้วมีกระบวนการที่จะต้องช่วยกันดูแลภาพรวมของเคสนี้อย่างไรผมคิดว่าตรงนี้เป็นประเด็นสำคัญเพราะฉะนั้นหลักใหญ่ความต้องกลับมาหาหลักไม่ใช่ว่าอัยการเราไปเข้าไปเพิกเฉยไม่ใช่นะครับเป็นเรื่องของพมจ.เองเลือกที่จะใช้อำนาจของตัวเองตามที่ข้อบังคับประธานศาลฎีกาท่านกำหนดให้ทำได้แล้วก็ทำทางพมจ.ทำก็ถูกต้องอัยการเราก็ถือว่าท่านทำถูกแล้วแต่ถ้ามีข้อขัดข้องอะไรก็ประสานมาก็ยินดีให้คำสนับสนุนและก็ให้ความช่วยเหลือในฐานะเป็นผู้มีความรู้ความเชี่ยวชาญด้านดำเนินคดีในศาลผมว่าหลักใหญ่ใจความก็อยู่ตรงนี้ทุกคนกังวลห่วงใยนะครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นในสังคมเพราะสวัสดิภาพของเด็กนะครับเป็นเรื่องสำคัญแล้วก็ผมเชื่อว่าไม่มีใครที่จะไม่ติดตามเรื่องนี้เพราะมันเป็นเรื่องใหญ่นะครับและสำคัญที่สุดผมตรวจสอบว่าอัยการไม่ยืนยันอย่างมีข่าวมานี่ไปมีส่วนเชื่อส่วนลัทธิโน่นนี่นั่นไหมทุกคนยืนยันว่าไม่มีใครรู้จักครอบครัวนี้ไม่มีใครมีความเชื่อในเรื่องของลัทธิเชื่อมจิตใดๆทั้งสิ้นและไม่มีใครเข้าไปเกี่ยวข้องอย่างไรก็ตามหลังโฆษกอัยการสูงสุดได้ชี้แจงเสร็จทนายอนันต์ชัยก็กล่าวสั้นๆว่าจะไม่โต้แย้งใดๆแต่ยืนยันว่ากองทัพธรรมมีพยานหลักฐานชัดเจนจากนี้ขอให้สังคมเป็นผู้พิจารณากองทัพธรรมมีความห่วงใยในสถาบันหลักของชาติคือพระพุทธศาสนาไม่อยากให้ถูกบ่อนทำลายมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ